วันนี้เราจะมาอัปเกรด Wi-Fi ของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้กันนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยรับสัญญาณได้แค่ 2.4 GHz เท่านั้นเองนั่นหมายความว่ามีการซัพพอร์ตแค่ Wi-Fi 1 และ Wi-Fi 3 แค่นั้นเองนะครับซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็นรุ่นเก่าผลิตออกมานานแล้วนะครับก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เพียงแค่เท่านี้วันนี้เราจะมาอัปเกรดโดยการเปลี่ยนแผงวงจรแผงนี้เข้าไปนะครับซึ่งจะทำให้สามารถ Connect Wi-Fi 5G ได้และจะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนทีนี้มาดูวิธีการกันครับในการทดลองนี้ผมจะใช้ไขควงเซตซึ่งเป็นของไทยบางแก้วชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นของคนไทยนะครับผมก็ได้ช่วยอุดหนุนมาครับด้วยเห็นว่าแข็งแรงกว่าสินค้าแบบเดียวกันกล่องเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยส่วนตัวด้ามไขควงก็ไม่ใช่พลาสติกเป็นอลูมิเนียมอลลอยเหมือนกันซึ่งแตกต่างจากยี่ห้ออื่นถ้าหากคุณผู้ชมสนใจซื้อไว้ใช้ราคาไม่แพงเลยครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมใส่ไว้ให้แล้วนะครับก่อนอื่นเราจำเป็นต้องถอดแบตเตอรี่ออกจากตัวเครื่องก่อนจากนั้นขันสกรูทุกตัวที่อยู่ใต้เครื่องนะครับเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็นยี่ห้อ HP นะครับรุ่นนี้จำเป็นต้องรื้อจากด้านบนให้ใช้หัวไขควงปากแบนขนาดเล็กทำการงัดด้านบนของคีย์บอร์ดตรงนี้จะมีสลักอยู่หลายจุดนะครับเราจะมองเห็นแล้วก็สังเกตได้จำนวนจุดที่ต้องงัดมีทั้งหมด6จุดจากนั้นเราค่อยๆถอดสายแพรของคีย์บอร์ดออกไปก่อนขันสกรูยึดส่วนที่เหลือตรงนี้ผมจะใช้อุปกรณ์งัดเครื่องซึ่งเป็นพลาสติกแข็งนะครับคุณอาจจะใช้บัตรเครดิตบัตร ATM ที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยมางัดตรงนี้ก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันจากนั้นปลดสายแพรส่วนที่เหลือตรงนี้เราจะมองเห็นการ์ด Wi-Fi การ์ดเดิมแล้วนะครับเราจะถอดเปลี่ยนเอาการ์ดแผ่นใหม่ใส่เข้าไปWi-Fi แผ่นที่เห็นทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นแผ่นเดิมที่ติดมากับตัวเครื่องส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นแผ่นใหม่ซึ่งเราเลือกแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับสำหรับลิงก์การ์ด Wi-Fi ในการสั่งสินค้าที่ผมเลือกมาเปลี่ยนนะครับผมใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยตรงนี้ผมได้ทำการเช็คสเปคเพื่อหาตัวที่เข้ากันได้มาเปลี่ยนแล้วนะครับสังเกตว่าการ์ด Wi-Fi แผ่นใหม่ที่เอามาเปลี่ยนเนี่ยจะมีตัวอักษร SPS ซึ่งมีรหัสอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นรหัส Spare Partซึ่งเป็นอะไหล่ของยี่ห้อนี้นะครับแต่เป็นคนละรุ่นกันซึ่งความสามารถจะดีกว่ารุ่นที่เราใช้อยู่สำหรับตัวการ์ด Wi-Fi ของยี่ห้อ HP นะครับในบางรุ่นเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ทุกรุ่นนะเพราะว่า HP เนี่ยเขาจะมีการล็อกการ์ด Wi-Fi ในแต่ละรุ่นไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นยี่ห้อนี้นะครับรุ่นเก่าๆเนี่ยเราต้องเอา Spare Part ของยี่ห้อเดียวกันมาเปลี่ยนเท่านั้นเพื่อความมั่นใจนะครับส่วนถ้าจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นได้ไหมเนี่ยอันนี้คือต้องขึ้นอยู่กับการทดลองว่าเอาชิปเบอร์อื่นหรือว่ายี่ห้ออื่นมาเสียบได้ไหมนะครับคงต้องอยู่ในการทดลองนะครับว่ายี่ห้อไหนเสียบได้บ้างแต่ถ้าเป็นของ HP เนี่ยเรามั่นใจได้มากขึ้นว่าเสียบแล้วใช้งานได้การ์ดแผ่นเดิมจะใช้เทคโนโลยี Wi-Fi 3 นะครับส่วนการ์ดแผ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ทำได้สูงสุดแค่ Wi-Fi 4 เท่านั้นแต่มันก็ทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นการ์ด Wi-Fi แผ่นเดิมนะครับที่เป็น Wi-Fi 3 เนี่ยเดิม Connect แล้วก็เชื่อมต่อได้ที่ความเร็ว54 Mbpsแต่การ์ดแผ่นใหม่เนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมต่อได้สูงสุดถึง300 Mbps และรองรับเทคโนโลยี MIMO ด้วยนะครับถ้าหากคุณผู้ชมสงสัยว่าทำไมไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วผมไม่เลือกเปลี่ยนเป็น Wi-Fi 6 ซะเลยคำตอบคือมันใส่ไม่ได้ครับเพราะว่าซ็อกเก็ตของ Wi-Fi 6 เนี่ย
แตกต่างจากซ็อกเก็ตของ Wi-Fi เดิมซึ่งเราถอดออกมาจากเครื่องเดิมส่วนการ์ดที่เราเปลี่ยนได้นั้นจะเรียกว่า Mini PCIe นะครับซึ่งเป็นชื่อของซ็อกเก็ตที่เราสามารถที่จะหามาเปลี่ยนได้แต่สำหรับ Wi-Fi 6 นั้นซ็อกเก็ตจะเป็น M.2 ซึ่งคนละมาตรฐานกันนะครับแล้วก็ไม่สามารถใส่ด้วยกันได้ถึงจะมีการ์ดแปลงเพื่อให้ใส่เข้าไปได้แต่พื้นที่ภายในโน้ตบุ๊กก็ไม่พออยู่ดีครับเพราะฉะนั้นเครื่องนี้จึงหมดสิทธิ์ที่จะใส่ Wi-Fi 6 ดังนั้นเราจึงเลือกการ์ดแผ่นนี้มาใส่แทนมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับตัวการ์ด Wi-Fi แผ่นใหม่ที่เราได้มาเนี่ยมันจะมีจุดเชื่อมต่อสายอากาศอยู่2จุดนะครับแต่ว่าสายอากาศที่เรามีในเครื่องเดิมเนี่ยมีแค่เส้นเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้เส้นเดียวที่เรามีเนี่ยให้ต่อไปที่ขั้วหมายเลข1และสำหรับขั้วหมายเลข2นั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะต่อสายอากาศเพิ่มนะครับก็จำเป็นจะต้องหาซื้อเพิ่มมาติดนะครับตอนนี้เราจะใส่เพียงแค่เส้นเดียวไปก่อนถึงขั้นตอนนี้เราจะทดลองประกอบเครื่องเข้าไปคืนนะครับเมื่อเปิด Windows เข้ามาตอนนี้ตัวเครื่องจะสามารถมองเห็น Wi-Fi 5G ได้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Connect และสำหรับความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับการ์ด Wi-Fi แผ่นใหม่เนี่ยที่ผมติดตั้งเข้าไปไม่จำเป็นต้องลงไดเวอร์อะไรเลยนะครับเพราะว่าเป็นการ์ดของชิป Intel ตัว Windows 10 สามารถหาเจอได้อัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครมีคำถามสงสัยสามารถโพสต์ลงมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ